สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตากลับมาอีกครั้งจะมารีวิวนิยายวายเรื่องอย่ารักนะคะของนักเขียนพัฟฟี่นุชชี่เรื่องนี้นะคะก็แบบสนุกมากนะตักอ่านแบบพรวดเดียวจบเลยนะคะโดยตักเนี่ยซื้ออีบุ๊กมาอ่านในเมพนะเรื่องนี้นะคะถ้าใครมองหา NC อยู่เรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ว่าเรื่องนี้คือเนื้อหาเข้มข้นน่าติดตามนะยังไงใครสนใจนะคะลองฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้ พระเอกของเรานะคะหรือว่าภูมิแต่งงานกับนายเอกนะคะหรือว่าสะสิเนี่ยตามคำขอร้องของพ่อของนายเอกนะคะซึ่งพ่อของนายเอกเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของบ้านพระเอกโดยขณะที่พระเอกกับนายเอกแต่งงานกันเนี่ยนายเอกมีอายุแค่18ปีนะคะยังไม่บรรลุนิติภาวะเนื่องจากว่าพ่อนายเอกคือร่ำรวยมากนะคะหลังจากที่พ่อนายเอกเสียชีวิตเนี่ยอาทั้งสองคนของนายเอกนะคะก็พยายามหาลู่ทางเพื่อที่จะเข้าไปฮุบสมบัตินายเอกแต่เมื่อทำไม่ได้นะคะอาทั้งสองคนนะก็พยายามหาวิธีฆ่านายเอกทิ้งแต่นายเอกคือโชคดีมากนะคะเพราะว่าพระเอกเนี่ยสามารถเข้ามาปกป้องนายเอกได้ทุกๆสถานการณ์และนั่นนะคะทำให้นายเอกประทับใจในตัวพระเอกมากเพราะพระเอกนะคะเหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งสุดท้ายนะหลังจากที่นายเอกเนี่ยไม่เหลือใครหลังจากพ่อนายเอกเสียชีวิตนะคะนายเอกก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านพระเอกนะแล้วระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพระเอกก็คือดูแลเทคแคร์นายเอกอย่างดีและนั่นนะคะการกระทำของพระเอกอะทำให้นายเอกเนี่ยยิ่งชอบพระเอกนะแล้วก็ตกหลุมรักพระเอกอย่างจังทางฝั่งของพระเอกนะคะเมื่อเห็นว่านายเอกเนี่ยตกหลุมรักตัวเองนะชอบตัวเองพระเอกก็คือกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่าภูมินะคะได้ให้คำสัญญากับพ่อนายเอกไปแล้วนะว่าเมื่อนายเอกอายุครบ20ปีเนี่ยเขาต้องคืนอิสรภาพให้กับนายเอกดังนั้นนะคะพระเอกก็เลยไม่อยากให้นายเอกเนี่ยมาตกหลุมรักตัวเองวันหนึ่งนะคะพระเอกเลยเลือกที่จะบอกนายเอกไปว่าไม่ต้องมาดูแลเทคแคร์เขาแล้วนะคะให้ทั้งคู่เนี่ยทำตัวเป็น housemaid และพระเอกนะคะก็ตัดสินใจย้ายตัวเองออกจากบ้านนะคะกลับเข้าไปอยู่ในคอนโดเพื่อที่จะรักษาระยะห่างระหว่างพระเอกกับนายเอกเวลานะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะในอีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ยนายเอกก็จะอายุครบ20ปีวันหนึ่งนะคะพระเอกก็มาแจ้งข่าวนายเอกว่าในอีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ยพระเอกก็คือตั้งใจจะทำตามสัญญานะคืออย่าขาดจากนายเอกแล้วก็คืนอิสรภาพให้กับนายเอกนายเอกได้ยินนะคะก็คือเสียใจนะแล้วก็สารภาพรักกับพระเอกบอกว่าตัวเองเนี่ยชอบพระเอกรักพระเอกแต่พระเอกนะคะกลับบอกว่านายเอกเนี่ยยังเด็กนะคะไม่สามารถที่จะแบบแยกแยะได้นะคะระหว่างความชื่นชอบกับความรักแล้วก็บอกว่านายเอกแค่ชื่นชอบตัวเองเท่านั้นนะคะไม่ใช่รักพระเอกนายเอกนะคะยืนยันกับพระเอกว่าตัวเองรักพระเอกแต่พระเอกนะคะเลือกที่จะบอกนายเอกไปว่าคิดกับนายเอกแค่น้องชายนายเอกได้ฟังก็คือเสียใจมากนะคะแล้วคืนนั้นก็แอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวยังไงก็ตามนะคะนายเอกก็คือแบบไม่ได้ตัดใจจากพระเอกนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยนายเอกเข้าไปหาพระเอกนะคะแล้วก็บอกว่าในระยะเวลาที่เหลืออยู่1 เดือนนะคะเขาอยากขอร้องนะคะให้พระเอกกลับเข้ามาใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะที่บ้านก่อนที่เขาจะอายุครบ20ปีโดยนายเอกนะคะหวังว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลา1 เดือนเนี่ยจะสามารถยื้อพระเอกไว้ได้แน่นอนนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน1 ปีนะทำให้พระเอกคือแบบสับสนมากใจหนึ่งก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยค่อยๆชอบนายเอกนะคะเหมือนจะตกหลุมรักนายเอกอีกใจหนึ่งนะคะก็บอกว่าไม่สามารถที่จะรักนายเอกได้เพราะว่ายังไงนะคะก็ต้องคืนอิสรภาพให้กับนายเอกเมื่อวันเกิดนายเอกอายุครบ20ปีมาถึงนะคะพระเอกก็จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับนายเอกคืนนั้นนะคะพระเอกคือแบบดื่มหนักมากนะคะเพราะว่าจิตใจของพระเอกคือแบบสับสนนะใจหนึ่งคือไม่อยากหย่าอีกใจหนึ่งก็คือไม่อยากผิดคำสัญญานะคะคืนนั้นนะคะพระเอกก็คือแบบเมาแอนะคะจนเพื่อนคือต้องลากพระเอกเนี่ยกลับเข้าไปในห้องนอนนายเอกนะคะก็คือเข้าไปเช็ดตัวให้กับพระเอกเข้าไปดูแลพระเอกนะคะเพราะว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะที่นายเอกเนี่ยจะได้มีโอกาสเห็นหน้าพระเอกแบบชัดๆนายเอกนะคะแอบเข้าไปบอกรักพระเอกนะถึงแม้ว่าตอนนั้นพระเอกจะแบบเมาอยู่แล้วนายเอกนะคะก็เข้าไปจูบพระเอกเพราะต้องการนะคะที่จะเก็บสัมผัสนี้นะคะไว้ในความทรงจำแต่ตอนที่นายเอกคือจะถอนจูบออกมานะพระเอกก็คือแบบ
กลายเป็นว่าไปจูบนายเอกอย่างดูดดื่มทุกคนแล้วมันก็แบบว่าเลยเถิดจนสุดท้ายนะคะทั้งคู่ก็คือมี NC กันแต่ยังไงก็ตามนะคะพอตื่นเช้ามาคือพระเอกจำไม่ได้นะเพราะว่าพระเอกเมื่อคืนคือแบบเมาหนักมากวันรุ่งขึ้นนะคะนายเอกอายุครบ20 ปีนะคะทั้งคู่ก็คืออย่าขาดจากกันแล้วนายเอกก็ย้ายออกไปอยู่บ้านตัวเองแล้วหลังจากนั้นนะคะนายเอกก็ตัดสินใจไปเรียนต่อที่อเมริกาโดยที่ไม่บอกพระเอกนะคะหลายวันต่อมาเมื่อพระเอกเนี่ยรู้เรื่องเข้านะคะพระเอกก็คือแบบใจหายนะคะเพราะว่าไม่คิดว่านายเอกเนี่ยจะจากไปโดยที่ไม่บอกตัวเองนะแล้วก็จากไปอยู่ในที่ที่แบบห่างไกลมากโดยความตั้งใจแรกของพระเอกนะคะก็คือว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะดูแลนายเอกเนี่ยอยู่ห่างๆแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะอย่าขาดจากกันแล้วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเป็นเวลา6 ปีนะนายเอกเนี่ยจบป.ตรีนะคะจากที่อเมริกาแล้วก็เข้าทำงานในฐานะนักวิจัยนะคะที่บริษัทหนึ่งวันหนึ่งนะคะหัวหน้าของนายเอกเนี่ยมาบอกว่ามีบริษัทที่เมืองไทยนะคะต้องการหานักวิจัยนะคะฝีมือดีนะเพื่อเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่นายเอกนะคะก็เลยถูกส่งมาให้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้พอมาถึงที่เมืองไทยนะคะนายเอกก็คือตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าบริษัทที่ตัวเองต้องเข้าร่วมงานเนี่ยเป็นบริษัทของพระเอกและเมื่อพระเอกเห็นนายเอกพระเอกก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่านายเอกจะเป็นหัวหน้าทีมวิจัยของบริษัทที่ตัวเองจ้างแน่นอนนะคะว่าการเจอกันอีกครั้งของคนทั้งคู่เนี่ยทำให้หัวใจของคนทั้งคู่เนี่ยสั่นไหวพระเอกนะคะไม่สามารถลืมนายเอกได้เลยหลังจากที่ตัวเองเนี่ยอย่าขาดจากนายเอกไปแล้วพระเอกเนี่ยไม่ได้คบใครอีกเลยเช่นเดียวกับนายเอกเมื่อมาเจอกันอีกครั้งนะคะพระเอกเนี่ยตั้งปณิธานไว้เลยนะบอกว่ายังไงครั้งเนี้ยนะคะก็ไม่สามารถปล่อยนายเอกไปได้พระเอกนะคะพยายามเข้าหานายเอกในทุกๆรูปแบบแต่นายเอกนะคะพยายามทำตัวห่างเหินนะเว้นระยะห่างไว้เพราะว่าไม่อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ครั้งก่อนนะคะแล้วก็กลัวนะว่าหัวใจตัวเองคือแบบยังรักพระเอกอยู่ข่าวเรื่องนายเอกกลับมาที่เมืองไทยนะคะเข้าถึงหูของคุณอาทั้งสองคนของนายเอกอาทั้งสองคนนะคะที่เคยปองร้ายนายเอกในอดีตนะก็ยังเจ็บแค้นนายเอกอยู่นะคะแล้วก็ตั้งใจนะคะว่ารอบนี้ก็คือจะหาหนทางนะคะที่จะคุบสมบัตินายเอกแล้วก็ฆ่านายเอกทิ้งอีกเหมือนเดิมดังนั้นนะคะอาทั้งสองคนน่ะก็เลยจ้างคนนะคะให้ไปลักพาตัวนายเอกมาที่โกดังแห่งหนึ่งเพื่อที่จะทำร้ายนายเอกแต่โชคดีนะคะพระเอกเนี่ยสามารถติดตามหาตัวนายเอกได้ทันเวลาพอดีรวมทั้งนะคะพระเอกเนี่ยคือร่วมมือกับตำรวจนะทำให้สามารถช่วยเหลือนายเอกออกมาได้อย่างปลอดภัยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้นายเอกคือเสียขวัญเป็นอย่างมากนะนายเอกนะคะต้องย้ายกลับเข้ามาอยู่กับพระเอกในบ้านนะคะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นห่วงนายเอกเรื่องความปลอดภัยและระหว่างที่อยู่ด้วยกันนะคะพระเอกนะคะก็คือพยายามทำคะแนนนะคะเข้าหานายเอกในทุกๆรูปแบบและแน่นอนว่านะคะความใกล้ชิดสนิทสนมนะทำให้นายเอกรู้สึกหวั่นไหวเป็นอย่างมากแต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะนายเอกเนี่ยได้ยินพระเอกคุยโทรศัพท์กับแฟนเก่านะนายเอกนะคะก็คือคิดไปเองนะว่าพระเอกคงกลับไปหาแฟนเก่าแล้วนะคะตั้งแต่ที่คนทั้งคู่เนี่ยอย่าขาดจากกันดังนั้นนายเอกก็เลยตัดสินใจว่าเพื่อที่จะแบบรักษาความรู้สึกของตัวเองนะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่อเมริกานะคะเมื่องานวิจัยโปรเจกต์นี้เสร็จแล้ววันหนึ่งนะคะเมื่องานวิจัยสำเร็จนะนายเอกก็กลับไปที่สหรัฐอเมริกาโดยที่ไม่บอกพระเอกเลยเมื่อพระเอกรู้ข่าวนะคะพระเอกก็ไปตามนายเอกที่สหรัฐอเมริกาพระเอกรู้ว่ายังไงรอบนี้ไม่สามารถปล่อยนายเอกไปได้เพราะว่าเวลาตลอด6 ปีคือได้ยืนยันแล้วนะคะว่าพระเอกไม่สามารถลืมนายเอกได้เลยพอไปถึงสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนนายเอกนะพอได้เห็นพระเอกมาตามง้อนายเอกนะก็คือแบบจัดฉากใหญ่มากนะคะเป็นฉากที่วางแผนนะเพื่อที่จะทดลองใจพระเอกนะคะคือฉากนี้สนุกมากนะพระเอกนี่คือเกือบจะแบบถอนใจนะคะแล้วก็กลับเมืองไทยไปเลยแต่ยังไงก็ตามนะคะสุดท้ายนะด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนนายเอกนะคะทั้งคู่นะคะก็มีโอกาสได้บอกความในใจ
ให้อีกคนหนึ่งรู้นะคะแล้วก็ได้บอกรักกันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันหลังจากนั้นนะคะในนิยายก็จะเล่าถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะเพราะว่านะคะนายเอกยังทำงานเป็นนักวิจัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาอีกสักพักหนึ่งนะดังนั้นนะทั้งคู่ก็คือจะมีความสัมพันธ์แบบระยะทางไกลอยู่ช่วงเวลาหนึ่งจนกระทั่งนะคะนายเอกเนี่ยตัดสินใจลาออกจากการเป็นนักวิจัยของบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มาทำงานกับพระเอกแทนนะเป็นนักวิจัยให้กับบริษัทของพระเอกแล้วหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็แบบอยู่กันอย่างมีความสุขในนิยายนะคะตักซื้ออีบุ๊กมาอ่านนะก็จะมีตอนพิเศษ2ตอนนะคะเป็นตอนแบบอ่านหวานๆฟินๆนะคะโดยรวมๆนะคะเรื่องนี้นะตักว่าเนื้อหาน่าติดตามนะแล้วก็คืออ่านสนุกนะคะแต่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคือแบบใครมองหา NC นะคือเรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์แต่ยังไงก็ตามนะคะตักก็ยังแนะนำนะให้เพื่อนๆไปอ่านเรื่องนี้นะคะยังไงนะคะนี่เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆของเรื่องอย่ารักนะคะของนักเขียนพัฟฟี่นุชชี่วันนี้นะคะไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย